วัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะโผล่มาชุดนี้ที่หลายคนดีใจมากนะคะเพราะว่าแปลว่าวิวจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ The Magical World of Harry Potter อีกแล้วนะคะก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่อง Harry Potter นั่นแหละซึ่งเรื่องราวที่วิวจะนำมาเล่าเนี่ยนะคะหลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่ได้ปรากฏในหนังสือนี่นาเล่ม1 ถึง 7ก็ไม่มี Fantastic Beasts ก็ไม่อยู่ Cursed Child ก็ไม่มีไปเอามาจากไหนนะคะจะบอกว่าวิวไปเอามาจากเว็บไซต์ชื่อว่า Pottermore ค่ะเป็นเว็บไซต์ Official ของ J.K. Rowling นะคะหรือว่าผู้เขียน Harry Potter นั่นเองคือเขาจะให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเบื้องหลังของแต่ละตัวละครนะเพื่อที่จะได้เห็นว่าแบบโลกเวทมนต์ทั้งหมดเนี่ยภาพรวมมันเป็นยังไงคือเรียกได้ว่าตอนที่เขาแต่งเนี่ยในหัวเขามีเยอะกว่าที่เขาแสดงออกมาเยอะเลยนะคะดังนั้นเขาก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นี้ค่ะคือหลายคนชอบถามประเด็นนั้นประเด็นนี้คือบางคนก็มาถามว่าแบบแล้วตัวละครนี้มันยังไงมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงเราวิวไม่ตอบนี่ไม่ใช่ว่าหยิ่งหรืออะไรนะคะคือไม่รู้นะคะเพราะว่าในเว็บเขาบางทีเขาก็ไม่ได้เขียนทุกเรื่องเขาเขียนเฉพาะเรื่องที่อยากให้เรารู้นะคะประมาณนั้นนะคะคือเรื่องที่เอามาเล่าไม่ได้แต่งเองนะจ๊ะเอามาจากคุณ J.K. Rowling ผู้เขียนจริงๆค่ะโอเคซึ่งวันนี้เชื่อว่าหลายคนเห็นชื่อคลิปด้านล่างแล้วใช่ไหมคะว่าวิวจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลของ Draco Malfoy ตัวจะว่าเป็นแบบตัวร้ายในเรื่องก็ไม่ใช่ใช่ปะเพราะว่าตัวร้ายจริงๆมันก็ต้องเป็นแบบว่า you know who คนที่คุณก็รู้ว่าใครใช่ไหมทีนี้ถามว่า Malfoy เป็นอะไร Malfoy เป็นกึ่งคู่กัดของแฮร์รี่ละกันนะคะก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นตัวร้ายหรือเปล่าแต่เป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยรักมากดังนั้นเรามาดูประวัติของตระกูลนี้กันดีกว่าค่ะว่าตระกูลนี้เป็นตระกูลอะไรยังไงเริ่มต้นมาได้ยังไงและพัฒนามาจนกระทั่งถึงยุคของ Draco Malfoy ได้ยังไงค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะถ้าใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกขอบอกว่ามันจะมีเรื่องราวที่สนุกแบบนี้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฮร์รี่หรือว่าเรื่องอื่นก็ตามดังนั้นนะคะอย่าลืมติดตามวิวให้ครบทุกช่องทางก่อนนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกค่ะสำหรับวันนี้ถ้าพร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะพูดถึงตระกูลมัลฟอยนี่นะคะต้องเริ่มจากพูดคำว่ามัลฟอยก่อนเลยคำว่ามัลฟอยเนี่ยนะคะมาจากภาษา Old French ค่ะคือภาษาแบบดั้งเดิมของฝรั่งเศสซึ่งพูดกันอยู่ที่ฝรั่งเศสทางเหนือตอนศตวรรษที่ประมาณ 8-14 นะคะจะลงลึกทำไมตอนนี้แล้วเรื่องแฮร์รี่อยู่นะจ๊ะอดไม่ได้จริงๆนะคะคำว่ามัลฟอยเนี่ยนะคะความหมายของมันเนี่ยเหมือนจะกำหนดเรื่องราวทั้งหมดของตระกูลนี้เลยค่ะคือคำว่าเมาเป็น prefix ใช่ไหมแปลว่าไม่ดีแปลว่าเลวแปลว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมส่วนฟอยเนี่ยมันแปลประมาณว่าความเชื่อคือคำว่า faith นั่นเองดังนั้นเมื่อเอามารวมกันแล้วเนี่ยนะคะมันแปลว่า bad faith ก็คือความเชื่อผิดนั่นเองดังนั้นนะคะมัลฟอยเนี่ยเป็นตระกูลที่ค่อนข้างมีความเชื่อมีความอะไรที่แบบในแง่ร้ายก็เรียกได้ว่าแต่งขึ้นมาให้เป็นตระกูลตัวร้ายว่างั้นเถอะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตระกูลนี้มีวีรกรรมอะไรบ้างและสมกับชื่อตระกูลขนาดไหนนะคะแทบทุกคนที่อ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยทุกคนต้องรู้แน่ๆแหละว่าตระกูลมัลฟอยเป็นตระกูลที่ค่อนข้างร่ำรวยเนาะดูเดรโก้ของเราสิคุณชายขนาดไหนนะดังนั้นนะคะด้วยความที่เป็นตระกูลร่ำรวยตระกูลผู้ดีเก่าก็เหมือนกับผู้ดีเก่าในประวัติศาสตร์ทั่วไปเลยค่ะคือ J.K. Rowling เนี่ยแต่งขึ้นมาโดยที่พยายามจะทำให้โลกของเวทมนต์เนี่ยเนียนเข้าไปกับโลกธรรมดาใช่ไหมคะเราย้อนกลับไปดูที่ประวัติศาสตร์อังกฤษนะคะเราจะเห็นว่าครอบครัวของ Noble Family หรือว่าเป็นพวกผู้ดีอังกฤษเนี่ยทั้งหลายเดินทางมาจากที่เดียวกันหมดเลยค่ะคือเดินทางมาจากแคว้นนอร์มังดีในฝรั่งเศสนะคะมาพร้อมกับวิลเลียมเดอะคอนเคอเรอร์หรือว่าพระเจ้าวิลเลียมที่1พระเจ้าวิลเลียมผู้พิชิตแห่งอังกฤษนั่นเองซึ่งพระเจ้าวิลเลียมนี่ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นดูคแห่งนอร์มังดีในฝรั่งเศสนะคะซึ่งเข้ามาเคลมสิทธิ์การถือครองอังกฤษอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการต่อสู้กับราชวงศ์เก่าอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งได้ชื่อว่าวิลเลียมผู้พิชิตนั่นเองวันหลังถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะวิลเลียมเดอะคอนเคอเรอร์เรื่องนี้สนุกเหมือนกันเป็นเรื่องในประวัติศาสตร์จริงๆเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าตระกูลมัลฟอยเนี่ยมาพร้อมกับพระเจ้าวิลเลียมนี่แหละค่ะและเชื่อกันว่าต้นตระกูลของมัลฟอยนี่นะคะที่ชื่อว่าอามานถึงขนาดที่ว่าเป็นคนสนิทของพระเจ้าวิลเลียมและแอบใช้เวทมนต์เล็กๆน้อยๆทำให้พระเจ้าวิลเลียมเนี่ยพิชิตเกาะอังกฤษได้ในที่สุดค่ะแหมเป็นคนสำคัญตั้งแต่ต้นตระกูลเลยนะทีนี้ผลจากการช่วยพระเจ้าวิลเลียมพิชิตเกาะอังกฤษเนี่ยทำให้ตระกูลมัลฟอยได้อะไรมารู้ไหมคะได้ที่ดินขนาดใหญ่มากนะคะในดินแดนที่เขาเรียกว่าดินแดนวิลชัยฝ่ายปกครองค่ะซึ่งที่ดินเนี้ยก็ได้มาด้วยวิธีที่ผิดก็คือเหมือนแบบไปไล่ผู้ถือครองที่ดินเก่าออกแบบจิ้วฉันเจ้าที่ดินนี้ให้กับตระกูลมัลฟอยจ้าแล้วตระกูลมัลฟอยก็เลยได้ถือครองที่ดินบริเวณนั้นตั้งแต่นั้นมาค่ะเรียกได้ว่าก็ร่ำรวยตั้งแต่ต้นตระกูลถือครองที่ดินบริเวณใหญ่มากในยุคที่แบบที่ดินคือทุกอย่างนะและ
ตระกูลนี้เป็นตระกูลเก่าแก่ไล่มาตั้งแต่พระเจ้าวิลเลียมใช่ไหมดังนั้นสะสมมาถึงปัจจุบันเนี้ยที่ดินก็ขยายขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกับทรัพย์สินที่ค่อยๆขยายขึ้นเรื่อยๆก็เลยร่ำรวยแบบที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยแหละค่ะนะพูดเหมือนเป็นเรื่องจริงเลยนะเอาเป็นว่าสมมุติละกันว่าตอนนี้เราอยู่ในเรื่องอะนะว่ากันว่าตระกูลมัลฟอยเนี่ยนะคะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะเขาจะเกี่ยวพันกับ2เรื่องด้วยกัน1คือเรื่องของเงินและ2คือเรื่องของอำนาจเรียกได้ว่าไม่พลาดเลยนะคะซึ่งความเชื่อผิดๆข้อหนึ่งที่หลายๆคนนึกถึงตระกูลมัลฟอยคือจะรู้สึกว่าแบบมัลฟอยจะต้องเป็นพวกเลือดบริสุทธิ์รังเกียจมักเกิลต่างๆไม่ยุ่งกับมักเกิลเด็ดขาดจะบอกว่าเป็นความเชื่อที่ผิดค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมัลฟอยรักมักเกิลแปลกใจละสิแต่ไม่ได้รักด้วยใจจริงนะคะจริงๆแล้วตระกูลมัลฟอยก็เหยียดมักเกิลนี่แหละเหยียดเหมือนที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้แหละแต่ในสมัยโบราณเขายังยุ่งเกี่ยวกับมักเกิลอยู่แต่เขาเลือกเขาไม่ได้ยุ่งกับมักเกิลทุกคนเขาจะยุ่งกับเฉพาะมักเกิลคนไหนก็ตามที่ให้สิ่งที่เขาต้องการได้ก็คือเงินแล้วก็อำนาจดังนั้นเขาจะมองมักเกิลออกเป็น2ชนชั้นด้วยกันใครเป็นชนชั้นล่างฉันแบบพวกมักเกิลเรียกจนอีกแล้วก็เหยียดส่วนมักเกิลที่ร่ำรวยหน่อยเนี่ยนะคะตระกูลมัลฟอยก็จะแบบก็ไม่ชอบแหละแต่เขาให้เงินกับอำนาจฉันได้ฉันยุ่งเกี่ยวด้วยเป็นปกติค่ะดังนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าถ้าเป็นแบบพวกรวยๆพวกชนชั้นสูงของมักเกิลพวกมัลฟอยเนี่ยไม่ปฏิเสธเลยที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวต่างๆเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มเงินแล้วก็อำนาจให้ตัวเองไงคะถึงขนาดที่ว่ามีข่าวลือนะคะว่ามีคนในตระกูลมัลฟอยคนหนึ่งชื่อว่าลูเซียสมัลฟอยไม่ใช่หมายถึงพ่อของเดรโก้มัลฟอยที่อยู่ในเรื่องแฮร์รี่เนาะเพราะว่าตามธรรมเนียมของฝรั่งเนี่ยเวลาเขาตั้งชื่อกันเขาจะเอาชื่อแบบชื่อปู่มาตั้งชื่อลูกชื่อของคนนั้นลงมาตั้งเอาเป็นว่านี่คือลูเซียสมัลฟอยที่1ในสมัยควีนอลิซาเบธที่1ของอังกฤษค่ะหลายๆคนที่ตามประวัติศาสตร์อังกฤษเนี่ยก็จะรู้ใช่ไหมคะว่าควีนอลิซาเบธที่1เนี่ยเป็นควีนที่มีอำนาจค่อนข้างมากของอังกฤษเนาะเป็นช่วงยุคแบบล่าอาณานิคมอะไรต่างๆแล้วก็มีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งคือควีนอลิซาเบธที่1ไม่เคยแต่งงานค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะเขาก็บอกว่าเป็นผลมาจากความกระหายอำนาจของตระกูลมัลฟอยนี่แหละค่ะคือลูเซียสมัลฟอยที่1เนี่ยเคยพยายามเหมือนกับพยายามจะแต่งงานกับควีนอลิซาเบธที่1ให้ได้เลยนะด้วยความที่อยู่ในชนชั้นสูงอ่ะนึกสภาพเป็นตระกูลรวยๆตระกูลหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นตระกูลขุนนางนะเพราะว่าก็มาตามมาตั้งแต่แบบวิลเลียมผู้พิชิตนะก็ไม่แปลกอะไรที่จะแบบว่าพยายามแต่งงานกับควีนอลิซาเบธที่1ค่ะซึ่งบังเอิญว่าโดนปฏิเสธก็คือไม่ได้แต่งไม่สำเร็จเขาบอกว่าสาเหตุนี้แหละค่ะทำให้ควีนอลิซาเบธที่1ไม่เคยได้แต่งงานอีกเลยคือเวลาจะได้แต่งก็แบบตระกูลมัลฟอยก็เข้าไปขัดขวางตลอดเลยแล้วก็ด้วยความเป็นพ่อมดนะก็คงขวางไม่ยากอะไรเท่าไหร่หรอกซึ่งตระกูลมัลฟอยก็ดำรงชีวิตแบบนี้กันต่อมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งถึงปีสำคัญปีนึงค่ะนั่นก็คือปี1692นั่นเองปีนั้นมีความสำคัญยังไงไม่สำคัญอะไรกับประวัติศาสตร์จริงๆค่ะแต่สำคัญกับประวัติศาสตร์พ่อมดเพราะว่าในปีนั้นเป็นปีที่เขาเริ่มรณรงค์กันว่าเรามาตั้งบทบัญญัตินานาชาติเกี่ยวกับความลับของพ่อมดแม่มดกันดีกว่าคือเราจะไม่ปรากฏตัวให้พวกมังเกิลรู้ตัวอีกแล้วเราจะต้องเก็บความลับของการมีตัวตนของเรานะเราจะแยกสังคมของเราออกจากสังคมของมังเกิลเป็นปัญหาขึ้นมาทันทีนะคะกับตระกูลมัลฟอยที่แบบเคยมีเงินเคยมีอำนาจคือมีเงินมีอำนาจเพราะว่าอยู่กับศูนย์กลางการปกครองของมักเกิลใช่ไหมคะถึงขนาดที่แบบมีข่าวลือว่าแบบพวกมัลฟอยลงทุนในหุ้นหรือลงทุนในแบบแอสเซทลงทุนในเคอร์เรนซีเขาเรียกว่าอะไรเล่นกับค่าเงินของมักเกิลเลยทีเดียวซึ่งด้วยความเป็นพ่อมดแม่มดมันก็ได้เปรียบนะดังนั้นตระกูลมัลฟอยตอนแรกโวยแหลกเลยจ้าประมาณว่าแบบไม่เอาฉันไม่เอาบทบัญญัตินี้ทำไมเราจะต้องแยกตัวออกจากสังคมมักเกิลด้วยนู่นนี่นั่นโวยไปโวยมาค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งปรากฏว่าข้อเสนอเนี้ยสำเร็จขึ้นมาตั้งขึ้นมาเป็นกฎหมายและเกิดการตั้งกระทรวงเวทมนต์ขึ้นแปลว่ามันเริ่มมีศูนย์กลางอำนาจใหม่ของพวกพ่อมดแม่มดแล้วใช่ไหมดังนั้นตระกูลมัลฟอยเป็นตระกูลที่แบบเขาเรียกว่าอะไรพลิกตัวเร็วอะคือเป็นพวกปรับตัวเร็วรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางคือประมาณว่าตรงไหนเป็นศูนย์กลางอำนาจฉันจะไปอยู่ตรงนั้นตอนนี้ศูนย์กลางอำนาจไม่ใช่พวกมักเกิลต่อไปถ้าฉันอยากจะอยู่ในโลกผู้วิเศษต้องอยู่ภายใต้กฎของผู้วิเศษดังนั้นศูนย์กลางอำนาจคือกระทรวงเวทมนต์ตระกูลมัลฟอยก็เลยลุกขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็บอกว่าฉันเกลียดมักเกิลฉันจะสนับสนุนกฎหมายข้อนี้ฉันจะสนับสนุนกระทรวงเวทมนต์ไม่มีอีกแล้วตระกูลมัลฟอยจะเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมักเกิลอีกต่อไปและเราเป็นตระกูลเลือดบริสุทธิ์อันยิ่งใหญ่เราจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับมักเกิลเราจะไม่แต่งงานกับมักเกิลเราจะไม่แต่งงานแม้แต่กับคนที่เกิดจากมักเกิลบอลหรือว่าที่เรียกว่าเลือดสีโครนนั่นเองแหมพลิกเร็วไหมคือแบบจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะปึ๊บฉันเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วจ้าดังนั้นนะคะในเมื่อตระกูลมัลฟอยเริ่มมาการก่อตั้งกระทรวงเวทมนต์และเป็นตระกูลที่ร่ำรวยแล้วก็เป็นตระกูลที่แบบให้เงินได้อะก็คือมี
เขาเรียกว่าอะไรมีทุนทรัพย์ค่อนข้างมากดังนั้นตระกูลมัลฟอยนะคะก็เลยถืออำนาจในกระทรวงเวทมนต์ต่อมาตั้งแต่สมัยนั้นค่ะซึ่งก็มีข่าวลือมากมายนะว่าแบบตระกูลมัลฟอยเนี่ยอยู่เบื้องหลังของผู้มีอำนาจต่างๆเช่นคนนี้เป็นตัวเลือกที่สำคัญที่จะแบบลุกขึ้นมาเลือกตั้งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ใช่ไหมได้ฉันให้เงินดังนั้นเมื่อขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีก็ต้องเกรงใจฉันก็ต้องให้ตำแหน่งฉันหรือว่าฝั่งตรงข้ามนี่ดูแบบเหมือนจะเลือกตั้งชนะแล้วนะไม่ได้สาบมันเลยอะไรทำนองนี้นะคะก็เรียกได้ว่าตระกูลมัลฟอยเนี่ยเล่นการเมืองมาตลอดแต่ตระกูลมัลฟอยจะไม่ทำสิ่งหนึ่งคือตระกูลมัลฟอยจะไม่ออกหน้าเองเขาจะไม่แบบว่าลุกขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเวทมนต์หรืออะไรอย่างนี้ไม่เขาจะคอยอยู่ข้างหลังแล้วก็แบบฉันให้เงินแต่ถ้าประสบความสำเร็จแล้วช่วยฉันด้วยนะอะไรทำนองนี้เพราะว่าตระกูลมัลฟอยจะเป็นตระกูลที่ไม่มีการทำผิดคือไม่มีการแบบโดนจับขึ้นศาลคือไม่เคยทำอะไรเองไงเป็นแค่ผู้สนับสนุนให้คนอื่นทำเท่านั้นเลยค่ะดังนั้นจะเห็นว่าในยุคต่อมาเนี่ยพวกมัลฟอยค่อนข้างจะอินกับเรื่องเลือดบริสุทธิ์เพราะว่าอะไรเพราะพวกตระกูลแบบเลือดบริสุทธิ์เขาเป็นแบบ28ตระกูลศักดิ์สิทธิ์อะไรกันอย่างนี้การที่ได้เข้าไปอยู่ใกล้พวกนั้นอ่ะมันเพิ่มทั้งแบบเงินและเพิ่มทั้งอำนาจดังนั้นพวกมัลฟอยเขาก็เลยเข้าไปคลุกคลีแต่กับพวกนั้นเลยค่ะอย่างไรก็ดีมีสิ่งหนึ่งที่ตระกูลมัลฟอยแตกต่างจากตระกูลพวกนี้คือตระกูลมัลฟอยฉลาดพอที่จะรู้เรื่องแบบชีววิทยารู้ว่าการแต่งงานในระหว่างแบบญาติที่ใกล้ๆกันเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดลูกที่แบบมีสติปัญญาที่ไม่โอเคหรือว่าอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายผิดปกติดังนั้นแตกต่างจากตระกูลกอนต์คือตระกูลที่เป็นแบบทายาทสลิธีรินจำได้ป่ะที่เป็นคุณตาของคุณลอร์ดโวลเดอมอร์นะคะแล้วก็ต่างจากตระกูลเลสแตรงของเบลลาทริกเลสแตรงที่แบบอารมณ์ฉุนเฉียวแล้วก็ดูบ้าๆตลอดเวลาแม้ว่าเบลลาทริกจริงๆจะมาจากตระกูลแบล็กก็ตามนะคือพวกนี้แต่งงานกันเองแต่งกันไปแต่งกันมาวนๆอยู่ในตระกูลเลือดบริสุทธิ์ทำให้แบบว่าเจเนติกมันไม่โอเคนึกออกใช่ปะดังนั้นตระกูลมัลฟอยนะคะจะแต่งงานแต่กับญาติห่างๆเท่านั้นแล้วก็บางครั้งจะยอมรับการแต่งงานกับแบบเลือดผสมอะคือประมาณว่าhalf blood ได้คือถ้าสมมุติว่าคนนี้เป็นมักเกิลบอร์นไปแต่งงานกับอีกคนนึงที่เป็นพ่อมดแท้มีลูกลงมาอีกชั้นนึงตระกูลมัลฟอยแต่งด้วยได้ค่ะตระกูลมัลฟอยเนี่ยก็ดำรงชีวิตกันแบบนี้มาเรื่อยๆสะสมเงินสะสมอำนาจไม่ว่าจะเป็นเงินของฝั่งพ่อมดหรือว่าเงินของฝั่งมักเกิลนะคะที่สำคัญนะมีข่าวลือกันเห็นได้ชัดว่าใช้คำว่าข่าวลือเพราะว่ามัลฟอยไม่เคยออกหน้าใช่ไหมคะมีข่าวลือกันว่าระหว่างที่สะสมเงินสะสมอำนาจต่างๆเนี่ยตระกูลมัลฟอยก็ไปปรากฏตัวอยู่ในเหตุการณ์สำคัญเยอะแยะมากมายเช่นในช่วง The Black Death หลายๆคนถ้าศึกษาพวกประวัติศาสตร์ยุโรปน่าจะรู้เนอะมันมีช่วงนึงที่แบบมีโรคระบาดหนักๆอยู่ในยุโรปใช่ไหมคะแล้วคนตายไปเยอะมากเขาบอกว่าช่วงนั้นตระกูลมัลฟอยก็เนียนฆ่ามักเกิลไปเยอะมากเพื่อที่จะยึดที่ดินรอบๆตัวเองมาแบบขยายอาณาเขตของตัวเองอะไรทำนองนี้ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลมัลฟอยนั่นเองก็จะทำให้เราเข้าใจได้เยอะขึ้นเนอะว่าลูเซียสมัลฟอยพ่อของเดรโกมัลฟอยกับเดรโกมัลฟอยทำไมกลายเป็นคนแบบนี้แล้วก็ทำไมถึงมีนิสัยอย่างนี้อย่างจะเห็นว่าตอนที่โวลเดอมอร์เข้ามาลูเซียสมัลฟอยก็เห็นว่ามันเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ใช่ไหมก็รีบเข้าไปสนับสนุนแล้วตอนที่โวลเดอมอร์ตกจากอำนาจทั้ง2รอบตระกูลมัลฟอยไม่เคยผิดเลยรอบแรกก็แก้ตัวได้โดยการบอกว่าอยู่ในคาถาสะกดใจโดนแบบว่าโดนเสกคาถาใส่ฉันไม่ได้เต็มใจเลยส่วนครั้งที่2ก็แก้ตัวได้โดยการบอกว่าฉันจะให้รายชื่อของคนที่เกี่ยวข้องกับโวลเดอมอร์ทั้งหมดและสุดท้ายก็ไม่โดนเอาผิดอะไรนึกออกปะดังนั้นนะคะนี่แหละธรรมชาติของตระกูลมัลฟอยตระกูลที่หลายๆคนชื่นชอบค่ะเป็นไงบ้างคะคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะอยากรู้เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฮร์รี่หรือว่าเรื่องอื่นๆคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงนะคะนี่เป็นจุดหนึ่งที่ชอบมากในเรื่องแฮร์รี่คือ J.K. Rowling มีความสามารถพิเศษในการแบบแทรกเรื่องราวของพ่อมดแม่มดเข้าไปในประวัติศาสตร์ที่มีจริงๆดังนั้นถ้าเป็นคนที่แม่นประวัติศาสตร์พอสมควรแล้วแบบลองจินตนาการดูตรงนู้นตรงนี้จะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันเข้าไปแบบพอดีเป๊ะเลยคือมันแทรกเข้าไปแล้วมันเนียนอะอย่างเช่นเรื่องแบบวิลเลียมผู้พิชิตหรือว่าเรื่องแบบควีนอลิซาเบธที่1อะไรเงี้ยคือมันเหมือนแบบพยายามเอาโลกเวทมนต์เข้าไปอธิบายโลกที่เราอยู่แล้วมันทำให้จินตนาการเราพุ่งพล่านมากว่าแบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะถึงจะรู้ว่าเป็นเรื่องแต่งก็ตามแต่ว่ามันก็อินดีไงนี่คือสาเหตุที่ทำให้แฮร์รี่โด่งดังแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กหลายคนนะคะยังรอคอยจดหมายจากฮอกวอตส์ในวันที่ตัวเองอายุครบ11อยู่ค่ะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ